สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเพื่อนๆอยู่ในรายการไข่มุกไข่มุกนี่นะแล้วก็ In Smart World นะคะซึ่งตอนนี้ไข่มุกกำลังจะไปน่าจะกินข้าวนะคะตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะกินข้าวอะไรนะคะกับอะไรแต่ว่าตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่กาดมะนีนะคะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศกาดมะนีเนาะก็จะเป็นตลาดนะคะกาดก็แปลว่าตลาดเนาะของภาษาเหนือนะจ๊ะซึ่งตอนนี้นะคะไข่มุกก็เลยรออยู่ว่าคุณแม่หรือว่าคุณน้าเนี่ยจะซื้ออะไรดีมากินเนี่ยตรงนี้จะเป็นที่นั่งแล้วก็มีหนองน้ำนะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็จะดีงามมากเพราะว่าอาหารอร่อยแล้วก็ถูกมากนะคะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะกินอะไรดีตอนนี้ค่ะอยู่ร้านทะเลขันแตกนะคะมาเอาเป็นอาหารทะเลนะคะ SML XL ทะเลถังแตกเกี่ยวกับกุ้งอะไรนะคะต้องมาอีกอ่ะที่บอกให้เราหมดได้ยังไงราคาก็จะประมาณนี้นะคะอยู่ร้านทะเลถังแตกแล้วกลางเราเอากุ้งล้วนๆได้ไหมได้ค่ะโอเคเดี๋ยวกุ้งล้วนได้ไหมคะกุ้งล้วนได้แล้วค่ะครับตอนนี้คือหมดแล้วครับหมดทุกอย่างครับหมดจริงๆครับหมดเนี่ยสุดท้ายเหลือกุ้งแต่กุ้งหอยไม่อย่างเนาะจริงครับอันนี้แยกกันเนาะเกินนึ่งเม็ดเกินนึ่งของเม็ดครับผมอันนี้สรุปได้ใช่ไหมคะแต่ว่าไม่มีกุ้งล้วนเนาะได้ครับโอเคเอาไซส์เอ็มแล้วก็เป็นข้าวขาวนะครับผมเป็นได้กุ้งขาวนะคะ159 บาทได้กุ้งขาวมากินรอบหน้ามาเช้าจะเดี๋ยวมาใหม่อยู่ใกล้ๆนี่แหละได้ครับราคามากินหน้าครับปกติชั้นนี้ครับแล้ววันนี้มันภูเขาตรงนี้นะคะก็จะเป็นการบรรยากาศรอบๆนะคะร้านขาวหมูเจรุ่งทิพย์นะคะหลายร้านเลยตรงนี้จะเป็นตลาดนะคะตอนนี้ก็ค่ำมากแล้วเนาะเดี๋ยวไข่บุกก็จะพาไปอยู่คุณแม่นะคะเดี๋ยวจะต้องรอนี่ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเปิดมาให้ดูค่ะว้าวอันนี้นะคะก็จะเป็นทะเลถังแตกแต่ไม่รู้ว่าของเรามันเป็นอันไหนอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะควันฉุยๆเลยมีข้าวโพดมีกุ้งมีหอยแล้วก็มีปลาหมึกนะคะใส่ขึ้นขาวใส่ซีใส่เข้าอันนี้ใส่แล้วใส่สีควัน For you don't spicy this is spicy พอเลยทีเดียว sorry very spicy thank you oh no thank you ต่อไปทำไส้อย่างไส้เอ็มเผ็ดกลางคอนเซ็ปต์ thank you เรานะคะเย่กว่าจะได้คิวรอคิวนานมากไปโกค่ะโกชากาแฟนะคะตรงนี้จะเป็นกาดมณีนะคะมันค่ำแล้วเนาะก็เลยบางร้านอาจจะปิดบางร้านอาจจะหมดนะคะโชคดีนะที่เราแบบว่าได้นะคะเพราะว่านอกนั้นหมดแล้วคือตกใจมากอะตอนแรกนึกว่าจะหมดแล้วนะคะตอนนี้สรุปไม่หมดนะจ๊ะเย่สุดท้ายก็ได้กินนะคะกาดมณีเห็นไหมเห็นป้ายเปล่านั่นแหละค่ะกาดมณีมาร์เก็ตนะคะก็คือตลาดมณีนั่นเองไปกำลังจะเดินไปนะคะยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วก็นี่เห็นไหมจะมีที่นั่งรอบล้อมสระว่ายน้ำไม่ใช่รอบล้อมสระเขาเรียกว่าอะไรหนองเป็นเหมือนสระเขาเรียกสระน้ำนะจะเรียกสระน้ำแต่มันว่ายไม่ได้อะสระว่ายน้ำหรอกไม่ใช่สระน้ำจ้ะเลยนี่ได้มาแล้วว้าว
แสงมันยังไม่ชัดเท่าไหร่นะมืดมากเลย ได้กล่อง